ครับผมนี่คือชุดครัวที่น่าใช้มากในขณะนี้นะครับคือชุดครัว JSI Crossover Kitchen เพราะทำไมเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้พับเก็บสะดวกนะครับผมตะหลิวตะบวยครับได้นะครับผมแข็งแรงทนทานผมใช้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วครับผมแล้วก็ประคีบนะครับทุกอย่างพับเก็บได้สะดวกทนทานเหมาะมากในการที่ใช้กับพวกกระทะเคลือบหม้อเคลือบจะได้ไม่ทำให้เป็นรอยนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอก็จะมีพวกชุดเครื่องปรุงนะครับเกลือพริกไทยเราสามารถเอาแบ่งมาจากที่บ้านได้นะครับผมไม่ต้องไปซื้อขวดใหญ่ขวดในขวดไซส์เล็กในห้างอันนี้อาจจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดจะใส่ซอสก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นใส่ซอสขวดเล็กอันนี้อีกอย่างคือตัวขูดเวลามุดหุงข้าวไหม้หรือเศษอาหารที่ติดกระทะเทฟลอนนะครับผมจะได้ขูดออกง่ายๆมีเขียงเล็กๆไว้หั่นนะครับผมเสร็จแล้วแน่นอนมีเป็นฝอยขัดหม้อแบบใยสังเคราะห์นะครับผมจะไม่ทำให้พื้นผิวของพวกกระทะเคลือบเป็นรอยผ้าเช็ดแห้งทุกอย่างเก็บไว้ในกระเป๋าใบนี้ใบเดียวน่าใช้มากครับ JSI Crossover Kitchen